ท่ามกลางแมกไม้ที่ชายป่ายังมีบางตัวหนึ่งที่นั่งอยู่บนกิ่งไม้บางตัวนั้นกำลังมองไปที่ป่าข้างหน้าและคลุ่นคิดถึงอนาคตของตัวเองเนื่องจากว่าป่าที่มันอาศัยอยู่นั้นไม่ได้อุดมสมบูรณ์เหมือนกับป่าที่อยู่ตรงหน้าของมันอยากจะพาตัวเองและพรรคพวกเข้าไปอยู่ในป่านี้แต่ก็กลัวว่าสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ก่อนแล้วจะไม่ต้อนรับมันจึงคิดหาหนทางที่จะเข้าไปอยู่ในป่านี้โดยที่ไม่มีปัญหาใดๆบางตัวนั้นแอบมานั่งมองอยู่ที่ชายป่าในทุกๆวันแล้ววันหนึ่งมันก็ตัดสินใจเดินทางเข้าไปในป่านั้นตัวเดียวเพื่อจะหาลู่ทางเข้าไปอยู่ในป่านั้นบางเข้าไปในป่าอย่างระมัดระวังและนอบน้อมต่อสัตว์ทุกตัวเมื่อเห็นว่าสัตว์ป่าทุกตัวเป็นมิตรด้วยมันก็คลายความกังวลลงและได้บอกกับสัตว์ป่าตัวอื่นๆว่าถ้าพวกบางจะมาอาศัยอยู่ด้วยจะได้หรือไม่พวกเจ้าจะว่าอย่างไรจะให้พวกข้าเข้ามาอยู่ด้วยได้หรือไม่จะเป็นไรไปเล่าป่านี้กว้างใหญ่และอุดมสมบูรณ์พวกเจ้าเข้ามาอยู่ได้เลยเมื่อลิงตัวหนึ่งบอกอย่างนั้นบางตัวนั้นจึงกลับออกไปด้วยความดีใจและได้นำพรรคพวกของมันหลายตัวเข้าไปอยู่ในป่าแห่งนั้นพวกมันได้ยึดพื้นที่ใกล้กับภูเขาแห่งหนึ่งเป็นที่อยู่อาศัยและออกหาผลไม้กินไปทั่วและที่ใกล้กับภูเขาแห่งนั้นก็มีฝูงค้างคาวอาศัยอยู่ด้วยเมื่อฝูงค้างคาวเห็นบางเข้ามาอยู่อาศัยพวกมันก็ทักทายเป็นอย่างดีและยังบอกที่ทางที่มีผลไม้ป่าอยู่มากให้พวกบางไปหากินเพราะค้างคาวรู้ว่าบางนั้นชอบกินผลไม้เหมือนกับพวกตนผลไม้ป่าด้านโน้นมีมากมายพวกข้าก็ไปหากินแถวนั้นด้วยขอบใจนะที่บอกพวกข้าไม่เป็นไรดอกป่านี้ออกกว้างใหญ่ผลไม้ก็มีมากมายในแต่ละวันฝูงบางและฝูงค้างคาวก็จะออกไปหาผลไม้กินกันในตอนแรกนั้นทุกอย่างก็ดำเนินไปตามปกติแต่ไม่นานหลังจากนั้นบางตัวที่นำพรรคพวกเข้ามาอยู่ในป่านี้เริ่มเห็นว่าพวกตนมักจะเสียเปรียบพวกค้างคาวอยู่เสมอเพราะพวกตนเคลื่อนไหวช้าทำให้ออกหากินได้ไม่ทันค้างคาวผลไม้ลูกสวยๆสุกๆจึงตกเป็นของพวกค้างคาวพวกตนได้กินแต่ผลไม้ที่เหลือจากค้างคาวอยู่ตลอดบางหัวหน้าเริ่มไม่พอใจและคิดหาหนทางที่จะแก้ปัญหาในค่ำคืนหนึ่งมันจึงได้เรียกพรรคพวกของมันให้มาประชุมกันเพื่อจะขอความคิดเห็นตามที่ข้าได้บอกไปพวกเจ้าคิดเห็นกันอย่างไรข้าเห็นด้วยนะมันไม่ยุติธรรมกับพวกเราเลยมันจะดีหรือพวกเราเพิ่งจะมาอาศัยอยู่ในป่านี้เองนะส่วนใหญ่แล้วพวกบางจะเห็นด้วยตามที่บางหัวหน้ากล่าวแต่ก็มีบางจำนวนหนึ่งได้ห้ามปรามไว้เพราะไม่อยากให้มีปัญหาต่อกันบางกลุ่มน้อยที่มีความเห็นแย้งกลัวว่าถ้าไปมีปัญหากับสัตว์ชนิดอื่นพวกบางทั้งหมดอาจจะอยู่ในป่านี้ไม่ได้อีกและจะต้องออกไปหาป่าอื่นอาศัยอยู่แต่บางหัวหน้าบอกว่ามีหนทางที่จะแก้ปัญหาในเรื่องนี้และฝูงสัตว์ที่จะต้องระเหตุออกไปจะไม่ใช่พวกตนแต่จะเป็นพวกค้างคาวแทนแม้บางกลุ่มน้อยจะไม่เห็นด้วยแต่ก็ต้องคล้อยตามบางกลุ่มใหญ่เพราะส่วนใหญ่นั้นสนับสนุนให้บางหัวหน้าทำตามที่บอกพวกเจ้าสบายใจได้เดี๋ยวข้าจะจัดการเรื่องนี้เองก็ได้พวกข้าจะเชื่อฟังเจ้าเมื่อพวกบางไม่ต้องการให้ฝูงค้างคาวอยู่ใกล้กับพวกตนและไม่ต้องการให้พวกมันไปกินผลไม้ดีๆจนหมดบางหัวหน้าจึงเริ่มแผนการในทันทีโดยมันจะแอบดูพฤติกรรมของค้างคาวอยู่ตลอดเวลาว่าค้างคาวนั้นไปทำอะไรที่ไหนพบปะกับใครบ้างมันจึงได้รู้ว่าค้างคาวนั้นเป็นสัตว์ที่สัตว์ป่าทั่วๆไปรักใคร่โดยเฉพาะนกกับหนูที่เป็นเพื่อนสนิทของค้างคาวโดยหนูจะขุดรูอยู่ตามโขดหินส่วนนกก็อาศัยทำรังอยู่บนต้นไม้บางหัวหน้ามักจะเห็นพวกค้างคาวนกและหนูมาจับกลุ่มพูดคุยและช่วยเหลือกันในทุกๆเรื่องบางหัวหน้ารู้สึกแปลกใจว่าทำไมสัตว์ทั้ง3ชนิดถึงได้สนิทสนมและรักใคร่กันเสียเหลือเกินแล้วในที่สุดมันก็ได้รู้ว่าทำไมทั้งหมดถึงดีต่อกัน
ก็เพราะว่านกนั้นเป็นสัตว์ที่บินได้ส่วนค้างคาวเองก็บินได้เหมือนกันดังนั้นนกกับค้างคาวก็คิดว่าพวกตนนั้นมีความละไม้คล้ายคลึงกันพวกมันจึงมีไมตรีต่อกันนกก็คิดว่าค้างคาวก็คือนกเช่นเดียวกันกับพวกตนส่วนหนูนั้นมีหน้าตาคล้ายกับค้างคาวถ้าค้างคาวไม่โผบินก็คือหนูดีๆนั่นเองพวกหนูจึงรักใคร่ค้างคาวทั้งนกและหนูจึงรับค้างคาวเป็นเพื่อนและมีไมตรีที่ดีต่อกันมาเนิ่นนานแล้วบางหัวหน้าพยายามตามดูพฤติกรรมของสัตว์ทั้งสามและมันก็คิดหาหนทางที่จะทำให้นกกับหนูแตกคอกับค้างคาวบางหัวหน้าจึงได้เข้าไปตีสนิทกับนกและหนูมันได้เอาอกเอาใจและทำตัวนอบน้อมพูดจาดีจนทั้งนกและหนูยอมรับมันเป็นเพื่อนเมื่อค้างคาวมาเห็นเข้ามันก็แปลกใจมากว่าทำไมบ่างตัวนี้ถึงได้มาอยู่กับนกและหนูได้เพราะปกติฝูงบ่างมักจะหากินอยู่ตลอดทั้งวันเพราะพวกมันเคลื่อนไหวช้าและกินผลไม้ได้ตลอดทั้งวี่ทั้งวันเจ้าไม่ไปหาผลไม้กินกับเพื่อนๆหรอกหรือข้าเห็นพวกเจ้าอยู่ด้านโน้นข้าอยากมาทำความรู้จักกับนกและหนูพวกข้าเพิ่งเข้ามาอยู่ใหม่และอยากจะมีเพื่อนเยอะๆน่ะอ๋อได้สิพวกข้าเป็นเพื่อนกับพวกเจ้าได้อยู่แล้วหลังจากนั้นบางหัวหน้าก็คอยไปมาหาสู่นกกับหนูจนพวกมันตายใจเมื่อวันไหนที่ค้างคาวไม่มาหาบางก็จะเริ่มพูดจาเชิงปรับทุกข์กับนกและหนูว่าช่วงนี้ลูกบางเล็กๆบางตัวก็ตายไปอย่างน่าสงสารพวกนกกับหนูจึงตกใจและถามไถ่ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมลูกบางถึงได้ตายบางทำเป็นอิดออดไม่กล้าพูดแต่สุดท้ายก็หลุดปากบอกออกไปว่าต้นเหตุนั้นมาจากค้างคาวอะไรนะค้างคาวนะหรือไม่น่าจะใช่ค้างคาวใจดีไม่ทำอะไรลูกๆของเจ้าดอกใช่ค้างคาวใจดีนะข้ารู้แต่ขี้ค้างคาวคือตัวปัญหาขี้ค้างคาวมันทำไมหรือบางได้ทีจึงบอกว่าก็เพราะขี้ค้างคาวนั้นกลิ่นแรงและเป็นอันตรายกับลูกสัตว์ตัวเล็กๆไม่ใช่เฉพาะกับลูกบางเท่านั้นขี้ค้างคาวยังเป็นอันตรายกับลูกนกลูกหนูด้วยพอนกกับหนูได้ฟังอย่างนั้นก็ตกใจมากเมื่อบางได้เห็นท่าทีของสัตว์ทั้งสองก็รีบพูดต่อว่าพื้นที่ที่พวกบางอาศัยอยู่นั้นอยู่ใกล้กับฝูงค้างคาวส่วนนกกับหนูเองก็อยู่ไม่ไกลกันนักมันกลัวว่าสักวันหนึ่งลูกนกกับลูกหนูจะโชคร้ายตายไปเหมือนกับลูกๆของพวกมันข้าไม่อยากบอกเรื่องนี้เลยแต่ข้าเป็นห่วงพวกเจ้าจริงๆนะแล้วพวกข้าต้องทำอย่างไรเมื่อนกกับหนูเริ่มหลงเชื่อและมีสีหน้าไม่สบายใจเพราะกลัวว่าลูกๆของพวกมันอาจจะตายไปเพราะขี้ของค้างคาวบางหัวหน้าจึงรีบใส่ไฟต่อโดยทำทีพูดจาว่าอาจจะต้องย้ายออกไปอยู่ที่อื่นเพื่อที่จะให้ค้างคาวได้อยู่ต่อไปมันแนะนำให้นกกับหนูย้ายออกไปด้วยเพื่อความปลอดภัยของลูกๆและไม่อยากให้มีเรื่องบาดหมางกันในวันข้างหน้าแต่ทั้งนกกับหนูไม่ยอมและบอกว่าพวกตนนั้นก็อาศัยอยู่ในบริเวณนี้มานานแล้วและจำนวนนกกับหนูก็มีมากกว่าค้างคาวทางที่ดีควรจะให้ค้างคาวย้ายออกไปเสียจะดีกว่าใช่ข้าเห็นด้วยกับเจ้านกพวกข้าอยู่กันเต็มไปหมดไม่อยากจะย้ายออกไปไหนดอกเมื่อบางเห็นแบบนั้นก็แอบยิ้มอย่างสมหวังแต่ปากก็บอกว่าตัวเองนั้นไม่ดีเลยที่นำเรื่องราวมาเล่าให้นกกับหนูฟังทำให้ค้างคาวต้องมีปัญหาแต่นกกับหนูบอกว่าดีแล้วที่บางนำเรื่องราวนี้มาบอกเพราะถ้าไม่อย่างนั้นลูกๆของพวกมันก็อาจจะต้องตายเพราะขี้ค้างคาวเข้าสักวันหนึ่งบางจึงแกล้งถามต่อว่าแล้วจะพูดคุยอย่างไรกับค้างคาวเพราะเห็นเป็นเพื่อนกันมานานการไปพูดบอกให้ย้ายออกไปอาจจะทำให้เสียเพื่อนก็ได้แต่นกบอกว่าไม่เสียเพื่อนหรอกเพราะมันกับหนูจะพูดคุยกับค้างคาวดีๆจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันบางเลยขอตัวกลับไปเมื่อค้างคาวแวะมาหานกกับหนูมันก็ได้รับข่าวร้ายเพราะนกกับหนูได้ขอร้องให้มันพาฝูงออกไปอาศัยอยู่ที่อื่นค้างคาวไม่เข้าใจและงงงวยมาก
ว่าทำไมนกกับหนูถึงพูดอย่างนี้ นกเลยได้เล่าให้ค้างคาวฟัง ขี้ของพวกเจ้าจะทำให้ลูกๆของพวกข้าตายได้ ฮะ อะไรนะ พวกเจ้าว่าอะไร หยุดเถอะเจ้าค้างคาว ถ้าเห็นแก่ความเป็นเพื่อน พวกเจ้าต้องย้ายออกไปเถอะนะ เมื่อค้างคาวเห็นว่าทั้งนกและหนูไม่ยอมรับฟังอะไรเลย มันเลยได้พาฝูงย้ายออกไป จึงทำให้บริเวณที่ใกล้กับภูเขา กลายเป็นที่อยู่ของบาง และป่าผลไม้ก็กลายเป็นของพวกมันแต่เพียงผู้เดียว บางหัวหน้าดีใจมากที่ทำให้ฝูงค้างคาวออกไปเสียได้ทำให้ไม่มีใครมาแย่งผลไม้ของพวกมันอีก แต่อยู่มาได้ไม่นานนัก ในวันหนึ่งก็ได้มีลูกนกและลูกหนูไปโดนขี้ค้างคาว พ่อแม่ของลูกนกและพ่อแม่ของลูกหนูต่างก็ตกใจอย่างสุดขีดเพราะกลัวว่าลูกๆของมันจะตายไปเหมือนกับลูกของบางแต่ลูกๆของพวกมันกลับไม่เป็นอะไรเลยทำให้นกกับหนูรู้สึกแปลกใจและเริ่มสงสัยในสิ่งที่เกิดขึ้นพวกมันเลยแยกย้ายกันไปสืบหาความจริงโดยหนูนั้นได้แยกตัวไปหาค้างคาวที่ถ้ำแห่งใหม่ของพวกมันส่วนนกนั้นก็ได้บินไปดูฝูงบ่างที่กำลังหากินกันอยู่และเห็นพวกบ่างกัดกินผลไม้กันอย่างสนุกสนานซึ่งเป็นพื้นที่ผลไม้ที่เคยเป็นของค้างคาวมาก่อนไม่นานหลังจากนั้นทั้งนกหนูและค้างคาวก็ได้มานั่งพูดคุยกันข้ารู้แล้วว่าบ่างมันยุให้พวกเราแตกคอกันทำไมเพราะมันไม่ต้องการให้ค้างคาวไปแย่งผลไม้ของพวกมันข้าขอโทษเจ้านะค้างคาวที่ข้าหูเบาไม่รับฟังในสิ่งที่เจ้าพูดข้าก็เช่นกันไม่รับฟังเจ้าเลยข้าควรจะฟังเจ้าเพราะเราเป็นเพื่อนกันมานานแล้วไม่เป็นไรข้าไปอยู่ที่ใหม่ก็สุขสบายดีข้าไม่ถือโทษโกรธบางดอกแต่ถึงแม้ค้างคาวจะไม่เอาเรื่องบางและกลับไปอยู่ในที่อยู่ใหม่ของมันแต่นกกับหนูนั้นไม่ยอมเพราะพวกมันไม่ต้องการให้สัตว์ที่นิสัยไม่ดีได้ลอยนวลอยู่ต่อไปพวกมันเลยนำเรื่องไปบอกกับสัตว์ป่าชนิดอื่นๆให้ได้รู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่าสัตว์ป่าจึงมีมติขับไล่พวกบางให้ออกไปจากป่าบางทั้งหมดจึงถูกขับไล่ออกไปและถูกสั่งห้ามไม่ให้เข้ามาในป่าแห่งนั้นอีก